อบ้านเกิดเผชิญวิกฤตความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้ามหันตภัยแผ่นดินไหวที่เชียงรายและผลกระทบข้ามพรมแดนที่เชียงของอย่างช้ายืดยาดเนี่ยผมว่าไม่ทันการแล้วครับเพราะว่ายังไม่ได้สั่งการลงมาเราไม่มีอำนาจที่จะไปต่อรองเขาจะทำอย่างไรเมื่อไร้อำนาจในการจัดการปัญหาเรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไรแต่หมอไม่ยอมให้ยาเรารอให้เราตายหรือเปล่าจะเฝ้ารอจนอ่อนแอหรือดิ้นรนกำหนดชะตาของตนเองสารคดีชุดกระจายอำนาจเสียงร้องจากท้องถิ่นพฤหัสบดีนี้ทางไทย PBS